50ข้อต้องรู้ก่อนจะมีรักสักครั้งความรักเป็นอะไรที่เฉพาะตัวและต้องทำความเข้าใจด้วยตัวเองสอนกันไม่ได้และบังคับกันก็ไม่ได้ด้วยบางคนผิดหวังแล้วผิดหวังอีกตั้งหน้าตั้งตามองหาความรักที่ดีที่จริงใจแต่ลืมที่จะถามตัวเองว่าความรักมันไม่ดีไม่เป็นไปอย่างที่หวังนั้นเพราะใครจริงๆแล้วเรารู้อะไรเกี่ยวกับความรักบ้างแค่ปล่อยไปตามความรู้สึกที่เกิดขึ้นณขณะนั้นคือรักที่ดีที่ยั่งยืนแล้วจริงหรือมาทำความรู้จักและทำความเข้าใจกับความรักให้ดีมากขึ้นดีกว่าเพื่อที่รักครั้งใหม่จะได้ดีกว่าเดิม 1. เลิกมองหาแล้วจะมองเห็น 2. คนไม่มีคนรักหรือคนโสดคือคนปกติ 3. รักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่น 4. รักไม่ใช่หลง 5. จงรักอย่างมีสติ 6. ทิฏฐิอัตตาศักดิ์ศรีโยนทิ้งไปได้เลยความรักไม่จำเป็นต้องใช้ 7. แยกให้ออกว่ารักหรือแค่ตัณหาหรือราคะ 8. ความรักไม่เท่ากับความสุขเสมอไป 9. ความรักเท่ากับความคาดหวังเท่ากับความทุกข์ 10. ความรักไม่จำเป็นต้องแฮปปี้เอนดิ้งเสมอไป 11.ความรักมีหลายรูปแบบไม่มีสูตรสำเร็จอะไรทั้งนั้น 12. ความรักคือความเมตตาและปรารถนาให้คนที่รักมีความสุข 13. ความรักเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนและเข้าใจยากแต่ต้องพยายามทำความเข้าใจ 14. รักที่ไม่เข้าใจมักลงเอยที่ความเจ็บปวดเสมอ 15.จงรักในทุกอย่างของอีกคนทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย 16. รักเราไม่เท่ากันเสมอ 17. รักมากกว่าไม่ได้หมายความว่าต้องเสียเปรียบหรือเสียใจมากกว่า 18. เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยเราไม่ชอบอะไรเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันนั่นแหละ 19.รักได้จริงใจได้ทุ่มเทได้แต่ต้องเผื่อใจไว้บ้าง 20. รักได้แต่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ด้วย 21. รักได้แต่อย่าไปยึดติดกับความรักให้มากเกินไป 22. รักได้แต่ต้องทุกข์ให้เป็นเจ็บได้แต่ต้องไม่ให้นาน 23. รักได้แต่ต้องไม่เอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้กับคนอื่น 24. รักได้แต่อย่าละทิ้งความเป็นตัวเอง 25. รักที่ดีที่สุดคือความรักที่จริงใจต่อกันแต่รักที่ดีที่สุดก็ไม่ใช่รักที่ยั่งยืนเช่นกัน 26. รักให้ดีแล้วพากันไปในทางที่ดี 27. นอกจากรักไม่มีพรมแดนแล้วรักยังไม่จำกัดเพศด้วย 28. อย่าดูถูกความรักไม่ว่าของใครทั้งนั้น 29. ฝากชีวิตไว้กับตัวเองกับสติปัญญาของตัวเองไม่ใช่ไปฝากไว้กับใครอีกคน 30. รักกันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน 31. ไม่มีรักใดคือรักที่ชั่วนิรันดร์ทุกคนมีรักครั้งใหม่ได้เสมอ32. บางครั้งมิตรภาพก็ล้ำเลิศกว่าความรัก 33. ความรักไม่ใช่นมแต่ก็มีวันหมดอายุ 34. อย่าเปลี่ยนตัวเองเพราะความรักให้ค่อยๆปรับเข้าหากันเรื่อยๆจะดีกว่า 35. สิ่งที่หล่อเลี้ยงความรักก็คือความเชื่อใจแต่ถ้าโกหกเมื่อไหร่เมื่อนั้นพัง 36.ความรักที่ปราศจากความเชื่อใจก็เหมือนการเดินถอยหลังเพื่อรอวันที่จะลาจาก 37. ความรักไม่ใช่ทุกอย่างเพราะฉะนั้นอย่าใช้ความรักนำทางเพียงอย่างเดียว 38.
รักด้วยแรงปรารถนาอย่างเดียวไม่มีทางเป็นรักนิรันดร์39ความรักเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ใช่เรื่องที่ต้องอดทน40รักครั้งใหม่ไม่ทำให้ลืมรักครั้งเก่าได้เสมอไป41ถ้ามัวแต่จมอยู่กับรักในอดีตจะเอาเวลาที่ไหนไปมองหาอนาคต42ปรับตัวและเข้าใจ2สิ่งสำคัญที่จะประคับประคองความรักของคุณไปได้43คนรักไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่ในเวลาที่เขาต้องการเราต้องอยู่44ไม่มีใครถูกใจใครไปได้ทั้งหมดจงรักกันในข้อดีและให้อภัยในข้อเสียของกันและกัน45ขอโทษและขอบคุณพูดให้คล่อง46สุดท้ายถ้าความรักลงเอยด้วยการแต่งงานจงจำไว้ว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องของคน2คนแต่เป็นเรื่องของ2ครอบครัว47เมื่อความรักไปต่อไม่ได้เสียใจเป็นเรื่องธรรมดาแต่ต้องรู้สึกตัวให้เร็วเจ็บได้แต่อย่านาน48เมื่อความรักจบลงแต่เรายังไปยึดติดกับมันสุดท้ายความรักก็เป็นได้แค่ความทุกข์ที่กัดกินตัวและใจของเราแบบไม่สิ้นสุด49ผิดหวังเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดในโลกใครๆก็ผิดหวังกับความรักด้วยกันทั้งนั้น50ยอมรับความจริงให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณก็ตามความรักเกิดขึ้นครั้งใดความคาดหวังก็เกิดขึ้นตามมาด้วยเสมอและเมื่อคาดหวังก็ย่อมต้องมีวันผิดหวังอย่าลืมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์คนเราทุกข์ได้เสียใจได้ฟูมฟายได้แต่อย่าเสียความเป็นตัวของตัวเองและอย่าใช้เวลากับมันให้เนิ่นนานถึงจะเรียกว่ารักเป็นรักอย่างมีสติขอขอบคุณ Line Today ฝากกดติดตามดี Insight และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆค่ะ